สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนตอนนี้พวกเรากำลังมุ่งหน้าสู่โบนาวิลที่ยูทาห์นะคะจากแอนโทโลปสเตทพาร์คที่ซอลต์เลคซิตี้นะคะก็อาจจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะคิดว่านะแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะเราจะไปหลายจุดนะคะเราจะไปเปลี่ยนน้ำมันรถนะคะแล้วก็วันนี้นี่จะไปแวะทักทายเพื่อนที่มีร้านอาหารไทยอยู่ที่ Salt Lake City นะคะไปค่ะพวกเรามาแวะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ RV กันก่อนนะคะนี่นะคะพวกเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ RV ก็ทุกๆ 8,000 ถึง 9,000 ไมล์นะคะเราจะแวะล้างรถ RV กันก่อนนะคะนี่นะคะมีรถ RV ล้างอยู่ด้วยนะThe sun is shining 24/7. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Oh, you catch me like a leaf falling from a tree. เสร็จแล้วจ้าล้างรถสะอาดเอี่ยมนะคะIn 1/2 mile, arrive at 3197 South Redwood Road on the right. I'm hungry too เราถึงแล้วจ้าไปค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะร้านอาหารไทยที่เราจะมากินข้าวเที่ยงกันวันนี้ Let's go นี่นะคะ Am Thai Street Food Let's goที่นี่กับข้าวน่ากินอยู่นะคะมีกระเพราหมูกรอบก็มีนะคะข้าวซอยอย่างนี้น่าทานค่ะน้ำตกคอหมูย่างมาแล้วนี่ไง Hello สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Is my husband Rocky Yeah, I'm Jumbo. Nice to meet you. กระเพราหมูกรอบน่าทานหาทานยากอยู่นะคะในอเมริกาขอบคุณค่ะ It's been what 2 years I did not eat this thing at all crispy pork basilใช้ได้นะคะYeah very good
น้ำตกขอบคุณค่ะ try you got the sticky right here หมูน้ำตกคอหมูน้ำตก What's that? just like you can do like lard, you know, but use the pork. I mean the whole pork. I know you're gonna like it. This one. Very good. หมูน้ำตกอร่อยค่ะ ไม่ได้กิน รสชาติไทยนะเนี่ย ไม่ได้กินหมู แรงบันดาลใจฉันคือฉันไปเวกัสไปเจอร้านวีระรสชาติไทยอร่อยมาก ไป LA ก็ อันนี้หมูกรอบเหรอ ไม่ไปเจอร้านไหนที่เป็นแบบไทยรสชา อ๋อ ติไทยแท้ ไทยใช่ไหม ที่นี่ตอนนี้มีเลย อ๋อใช่จ ก็เลย ริง อยากทำแบบที่รสชาติไทยเลย authentic Thai. He tried to make it like authentic Thai, just like this one. It's really just like you eat in Thailand. Just like I told you, just like you can make like lard, but just use different thing. Yep. This เพราะ one ทุกร้าน also. ที่นี่มันแบบว่ารส เข้าใจ ชาติฝรั่งหมด ใช่เพราะเขาต้องแบบ นี่ใบกะเพ ทำ รา ให้คุณ ฉันใส่ใบกะเพราจริงด้วยนะ ใช่ แต่มัน ใช่ แพงมากไงก็ใส่ โอ้ขอบคุณมาก เอารสชาติให้มันได้กลิ่นรสชาติกะเพราจริง This one is it's holy basil. It's not like Thai basil because it's more money. Because this one is you know that how hard to grow this thing. ๆนี่สิ่งนี้คือ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ต้อง เอี อิ ย น ง เทร จาน น ก็คว่ำนะเว้ยกล้องไม่เห็นเอียงจานนี่คว่ำเลยนะ ไม่ได้กิน ต้องอินเทรนนิดนึงข้าวเหนียวมะม่วง ต้องตามน้องมิลลี่นะคะ ถ้าเกิดใครไม่รู้จักมิลลี่ รู้จักมิลลี่ไหม รู้จัก อร่อยค่ะ ได้ไหม อร่อย นี่แหละสูตรที่ฉันบอกแหละข้าวมันจะนิ่มแล้วก็หอม เขาบอกว่ามาร้านนี้ต้องเขียนที่กำแพงนะคะ เดี๋ยวไปเขียนกัน ตาขับไปดูรถฝั่งนี้ประตูอยู่ฝั่งนี้ ถ้าอย่างนี้เวลาไปจอดที่ของเสียเนี่ยต้องไปจอดเฉพาะที่ของมันใช่ไหม ใช่ ต่อให้นะ ใช่ เดินดูเลยจ้ะเดินดูเลย ตามสบาย ไม่แคบไม่เล็กเลยดูห้องน้ำแล้วก็ชาวเวอร์ นี่ดีเว้ย ตู้เย็น อ๋อการประตูเปิด เปิดห้องน้ำก็ได้ ไหนอะ นี่ไง นี่เหรอ ใช่ อันนี้ห้องน้ำนี่เหรอคะ ใช่ อะไรเนี่ยอะคะ อันนี้ชาวเวอร์ อ๋ออันนี้ห้องน้ อุ้ยรอด ำน่ารักว่ะ พออยู่ได้ไหม อยู่ได้เล อยู่ ย ได้ สบายมาก ไม่ต้องมีบ้านก็ได้เนี่ย นี่แหละบ้านของเรา ไม่ต้องซื้อบ้านเป็นหลักไง เก่งอ่ะ ลกนิดนึงวันนี้ เตาแก๊สมีอากาศจานต้องกินข้าวโซฟาครบเลย มีโอเว่นด้วยนะเตาอบ ค่ะ ไม นี่ โค ก็ รเวฟ คุกได้ปกติใช่ป่ะ ปกติเลยค่ะ นี่นะครับมีที่ล็อกแบบการประตูเปิดตอนขับรถ โอ้ยถ้าไม่ปิดนี่ นี่ที่ล็อกตู้เย็น ตู้เย็นด้วย โอ้ไม่ แบบว่าการประตูเปิดไง ใช่ เวลารถไปนี่แบบมันเขย่ามากอ่ะ รถฝรั่งมีแต่ปลาร้าวะ ทำไมบ้านหลังนึงเลยอ่ะ ต้องมีติดตู้เย็นนะเปล่า เฮ้ยเจ๋ง งาม โอเค สุด ส ยอ ว ด ยเลย ไม่เข้าไปร้านแล้วทั้งนั้นซีกุดบายตรงนี้เลย โอเคบ๊ายบาย ร่ำรวยนะ เจอกันกลับมาด้วยนะ ค่ะ จ้าจะพยายามกลับ รอ มา อยู่ซอเล็ก นี่นะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ Something casual, and you got that wonder, supernatural. It look amazing to me พวกเราใกล้จะถึงบอนวิลเซาท์แฟลตแล้วนะคะสองข้างทางจะขาวเหมือนหิมะเลยนะคะ แต่ไม่ใช่หิมะนะคะ มันเป็นเกลือ Keep this right, don't change it up. We don't need to take this too far. We're feeling it right where we are. Here Arriving at Bonneville South Flats on the left. อ๋อ
look amazing. Give it a try, baby. Let's go. อ้ยาไปแล้ว What do you think? It's pretty hard, right? You wanna go shake? I've been waiting forever. There's nobody like you. I'm falling underwater. No more light, can't get enough. Maybe we're too เดี๋ยวพวกเราจะไปปั่นจักรยานดูก่อนนะคะ วันนี้ว่าสภาพมันเป็นไงมั่งจะเอารถออกไปข้างนอกไกลกว่านี้ได้ไหมนะแล้วก็จะกลับมาวันพรุ่งนี้อีกทีไปค่ะ วันนี้ใช้จักรยานไปก่อนเนาะ Oh my god It's pretty windyคนมาที่นี่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็พื้นแข็งมากนะคะ มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเกลือนะคะ แข็งมาก แต่คุณร็อกกี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเอารถ RV ออกมาได้ไหมนะ ไปเช็คกันก่อนค่ะ ไกลสุดลูกหูลูกตานะคะ ที่นี่เป็นของ BLM Land หรือว่าเป็นที่สาธารณะนะคะ ที่นี่อยู่ห่างจาก Salt Lake City ประมาณ100 กว่าไมล์นะคะประมาณไม่เกิน110 ไมล์นะคะ ออกมาฝั่งทางด้านตะวันตกนะ You got me underwater. I can't get enough. You got me underwater. I can't get enough. ให้ดูพื้นนะคะ นี่เกลือทั้งหมดเลยนะ เห็นไหมคะ เกลือ It's the salt. Let's do it. Just like salt, babe. Very salty. Imagine that. It's wide open. There is Bonneville Salt Flat รัฐยูทาห์นะคะ 1/4 mile. Turn right on Silver Island Loop Road. คืนนี้เรานอนกันที่นี่นะคะ BLM Land ใกล้ๆBonneville Salt Flat ห่างประมาณไม่เกิน2 ไมล์นะคะ